สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องมาดามทีชาแนลกับดิฉันติ้งกนิกาบายพูนสินการ์เด้นนะคะวันนี้ค่ะติ้งมีต้นไม้ดิบหรือว่าไม้นำเข้าเนี่ยนะคะมาจากทางประเทศอเมริกาใต้นะคะรอบนี้ได้มาจากทางเอลกวาดอร์ค่ะบางคนเนี่ยอาจสงสัยว่าไม้ดิบคืออะไรไม้ดิบคือไม้ที่นำเข้ามานะคะโดยที่ยังไม่ผ่านการปลูกเลี้ยงดูแลหรือการปลูกเลี้ยงดูแลในช่วงระยะเวลาสั้นๆค่ะอันนั้นก็เรายังถือว่าเป็นไม้ดิบการที่เราจะถือว่าเป็นไม้ที่มีการผ่านการปลูกเลี้ยงดูแลมาแล้วนะคะสำหรับติ้งถือว่าต้องเป็นไม้ที่กลางใบที่2ออกมาแล้วค่ะเนื่องจากว่าต้นไม้เนี่ยค่ะจะมีใบค้างอยู่ในหลอดนะคะบางคนก็บอกว่าใบใหม่ออกมาแล้วอันนั้นอาจจะเป็นใบที่ค้างอยู่ในหลอดค่ะต้นไม้จะมีใบที่2ออกมาได้ก็ต่อเมื่อรากเขาสมบูรณ์แล้วค่ะแล้วนั่นหมายความว่าต้นไม้นี้ก็คือจะมีชีวิตรอดได้กว่า 50% ค่ะที่เหลือก็คือจะเป็นการปรับอุณหภูมิในระหว่างปีไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะว่าติ้งได้ต้นอะไรมาค่ะรอบนี้ค่ะจริงๆไม้ส่วนใหญ่ที่ติ้งสั่งเข้ามาเนี่ยค่ะก็จะเป็นพวกฟิโลเดนดอนแล้วก็อันโทเรียมแล้วก็มอนสเตอร่านะคะแต่ส่วนมากก็จะชอบไม้สีเขียวเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวมันโตแล้วมันก็สวยเขาสวยด้วยตัวของเขาเองได้ดูนะคะว่าข้างในห่อนี้เป็นอะไรด้านหน้าเขาก็มีเขียนแล้วแหละก็คือฟิโลเดนดอนลักชูเลียนค่ะห่อด้วยใยสังเคราะห์ค่ะใช้มีดช่วยนิดนึงเวลาแกะก็ต้องระวังมีดบาดมือแล้วก็ระวังมีดบาดต้นไม้ด้วยเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่ากระดาษที่เขาห่อต้นไม้มาเนี่ยค่ะเขาก็ห่อมาอย่างแบบว่าพยายามจะทนุถนอมนะฝีมือปานนีตมากพร้อมกับเจาะรูกระดาษมาด้วยรูกระดาษที่เขาเจาะมาเนี่ยนะคะเขาใช้เพื่อว่าคือจะช่วยให้มีการระบายอากาศอะค่ะเวลาต้นไม้อยู่ในห่อแบบนี้นะคะก็ยังมีรูเล็กๆเพื่อที่จะให้อากาศได้สามารถถ่ายเทได้ไอน้ำมันจะได้ไม่อบไม่ชื้นอยู่นี่นะคะลักชูเลียนอันนี้เราชอบเป็นพิเศษจริงรอบนี้ไม่ได้สั่งอะไรมาเยอะค่ะเพราะมันมีหมดแล้วเพียงแค่ว่าตัวนี้เราทำเรารอมานานที่จะสั่งที่เขาจะมีจำนวนนะคะเขาไม่ค่อยจะมีจำนวนให้เราห่อด้วยสเฟกนัมมอสค่ะมาดูนะคะไอใบไม่ค่อยลุ้นอะมาลุ้นที่รากที่ลำอะค่ะว่าลำเขาจะมีปัญหาไหมอย่างอันเนี้ยสำหรับติ้งจัดว่าเป็นลำที่ไม่ดีเนื่องจากว่าลำตัวนี้มันแก่มากเกินไปละมันจะเกิดปัญหาในอนาคตให้กับต้นหน่อได้เพราะว่าตัวลำเนี่ยพอเวลามันแก่มากเกินไปนานไปนะคะเขาก็จะผุปุ๊บมันก็จะลามเข้าไปที่ต้นใหม่เราก็ต้องคอยมาดูเรื่อยๆถ้าหากว่ามีรอยผุนะคะเนี่ยเห็นไหมคะมีรอยผุรอยโรคเนี่ยนั่นคือปัญหาของการซื้อไม้ดิบค่ะลำจะมีรอยแผลรอยผุเราก็ต้องตัดแต่งค่ะทำความสะอาดเดี๋ยวเราแกะออกมาเยอะๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาทำความสะอาดมาดูทีละต้นค่อยๆมาพิจารณาทีละต้นว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะคะเอาแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่านางแพ็คมาดีมากแพ็คมาแน่นหนามากพอจะเสร็จเรามาสังเกตดูว่าไม้ชิ้นเนี้ยค่ะไม้ชุดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ที่มันเป็นไม้ท่อนกลางของลำต้นนะคะเนื่องจากว่าไม่ใช่ปลายยอดแล้วก็ไม่ใช่โคนที่มีรากค่ะเห็นไหมคะว่าต้นไม้เนี่ยจะแตกตาออกมาจากลำข้อเนี่ยตรงนี้เป็นตาของเขาค่ะแล้วก็ออกต้นใหม่ออกมาทีนี้เรามาดูว่าเวลาเราได้ไม้ดิบเข้ามานะคะเราจะต้องเอามาจัดการยังไงก็วิธีก็คือเช็คจากใบก่อนเลยค่ะใบชุดนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะเนื่องจากว่าใช้เวลาในการเดินทางไม่มากนะคะใบก็คายน้ำไม่มากแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวเนี้ยเนี่ยใบคายน้ำละแล้วก็เป็นใบอ่อนด้วยเป็นใบใหม่ด้วยซึ่งน่าเสียดายนะคะแต่ว่าเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะวิธีก็คือตัดใบทิ้งค่ะจะแลดูใจร้ายแต่ว่าก็ต้องทำนะคะคือตัดใบทิ้งเพื่อลดการคายน้ำค่ะถ้าสมมติว่าเราไม่ตัดใบทิ้งใช่ไหมใบไม้ที่มันเสียหายแล้วเนี่ย
นอกจากจะเป็นตัวดึงน้ำออกจากลำต้นเพิ่มนะคะ มันจะทำให้เกิดโรคค่ะพอเกิดโรคปุ๊บมันก็จะพาโรคลามไปในส่วนอื่นๆของต้นไม้ด้วยค่ะเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาดูที่รากค่ะบางคนเห็นไม้มีรากเวลาคนขายก็บอกว่าไม้ดิบมีรากแบบนี้นะจ๊ะมีไปก็ไม่มีประโยชน์ค่ะเนื่องจากว่าเป็นรากที่เก่าแล้วก็เป็นรากที่เสียหายแล้วค่ะเราดูได้ยังไงคะว่าเสียหายแล้วก็ดูสิว่ารากมันฝ่อเหี่ยวแบนแต่แบบนี้นะคะให้เอาไปปลูกใหม่เนี่ยนะคะเขาก็ไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาได้เพราะว่าเซลล์ท่อน้ำของเขาเนี่ยมันพังเสียหายไปหมดแล้วเราก็ตัดรากออกอันนี้คุณผู้ชมดูค่ะถ้าหากว่ารากที่มีความสมบูรณ์นะนี่มันจะอวบแล้วก็มีสีกับรากที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยคุณลองดูว่ามันต่างกันไหมถ้ามองแล้วไม่ต่างก็ ไม่รู้จะบอกว่าไงคือมันต่างถ้าเรามองนะมันก็ต่างคือเนี้ยมันแลแห้งๆฟอๆแล้วเหมือนกับไม่มีน้ำในรากละแต่รากชิ้นเนี้ยยังดีอยู่ค่ะเราก็เลือกตัดอันนี้รากอันเนี้ยดำแล้วเห็นปะคะรากที่เสียหายแล้วตัดเลยถ้าไม่ตัดแล้วเนี่ยค่ะไม่เน่าตอนนี้เรามันก็ไปเน่าในกระถางอยู่ดีค่ะดูต่อมาก็คือลำต้นที่เราได้มานะคะลำต้นอันนี้มีปัญหาค่ะเนี่ยคุณจะเห็นว่าลำเขามีรอยเน่าเป็นโพรงนะคะอาจจะเน่าจากการโดนแมลงนะคะเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็ต้องใช้นี่เห็นไหมลำมันผุแล้วคือต้นไม้นะจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ว่าของเลี้ยงยากหรอกเขาก็ไม่ได้อยากตายเขาก็พยายามจะเกิดเราก็ต้องเอามาทำแผลนี่ค่ะเห็นไหมคะเป็นโพรงทะลุมานี่เลยค่ะเนี่ยลำมันเสียนี่ต้นนี้เราก็ต้องเสี่ยงแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเราเอาลำไว้แบบนี้นะคะมันก็จะพาเชื้อโรคนะคะเห็นปะผมผ่าให้ดูอย่างนี้เลยนี่ค่ะนี่คือรอยโรคนะคะถ้าลำต้นไม้ที่เขาไม่ติดเชื้อไม่มีรอยโรคไม่มีรอยแมลงนะคะเนื้อของเขาค่ะจะเป็นสีขาวเหมือนมันแก้วเหมือนหัวไชเท้านะคะแต่อันนี้มันมีสีดำซึ่งเหมือนกับว่ามันมีรอยแผลถ้าไม่เปิดแผลออกมาเนี่ยค่ะเราก็จะทำความสะอาดไม่ได้ทำความสะอาดแผลไม่ได้นะคะใครที่เป็นพยาบาลจะรู้ว่าเราจะต้องขูดออกมาให้หมดนี่มันก็มีคำถามอาจจะมีคำถามในใจว่าเอาแล้วทำไมเราไม่แยกไอ้นี่ออกมาเลยล่ะซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ง่ายค่ะแยกตรงตำแหน่งนี้ออกมาเลยแล้วอันนี้ทิ้งไปไม่ต้องมานั่งรักษาแต่ไม้2 ใบเนี่ยเนื้อมันยังอ่อนอยู่ด้วยตัวของหน่อเขาเนี่ยนะคะเห็นไหมมันยังขาวอยู่เลยมันยังอ่อนอยู่ถ้าแยกก็มีความเสี่ยงที่เราจะต้องเกิดแผลตรงนี้ซึ่งเป็นแผลในตำแหน่งที่เนื้อของเขาเนี่ยค่ะมันยังอ่อนอยู่มันก็จะเกิดการเน่าได้ด้วยเพราะงั้นเรารักษาแผลตรงนี้ง่ายกว่าเนื้อตรงนี้เน่าเยอะค่ะแต่ว่ามันใกล้เคียงกันกับมันใกล้กับไอตัวหน่อมากถ้าหากว่าเราไม่จัดการตรงนี้ซะหน่อตรงนี้มันก็อาจจะได้รับเชื้อไปด้วยอาจจะติดเชื้อไปด้วยนะคะต้องลองเสี่ยงแล้วแหละนี่ค่ะเห็นไหมคะสีมันเช็คดูค่ะว่าส่วนที่ใกล้ๆหน่อมีเชื้ออยู่ไหมตัดหนีค่ะตัดหนีไปเรื่อยๆหนีแผลให้เจอเนื้อที่มันสะอาดให้ได้โอเคใช้ได้ละค่ะเหลือไว้แค่นี้เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะในการเจริญเติบโตแต่เพื่อที่จะให้บริเวณที่เป็นแผลมันอยู่ในส่วนที่เป็นเนื้อแก่ถ้าไปอยู่ที่เป็นเนื้ออ่อนมันจะเน่าจริงๆลำลักษณะนี้นะคะจะเป็นลำที่ดีเพราะว่าด้วยเนื้อไม้ของเขาค่ะยังไม่แก่เกินไปคือเขายังมีสีเขียวเนาะแต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะแบบเนี้ยลำเก่าๆแบบเหมือนกับเซียนเต่าผู้เฒ่าเลยเห็นปะมันอะไรแบบเก่ามากเป็นไม้ที่แบบเก่าเหมือนเป็นตอเศษๆแล้วแบบเนี้ยการให้รากก็จะยากด้วยรากใหม่ที่แบบว่าจะมาเกิดกับเรานะมันจะค่อนข้างยากเอาจริงๆกว่าจะได้ต้นไม้ที่มันเป็นไม้เลี้ยงไม้ผ่านการเลี้ยงดูแลมาแล้วนะคะมันไม่ใช่ง่ายนะมันก็ต้องมานั่งทำนั่งรื้อดูอันนี้คือ
เป็นขั้นตอนแบบขั้นต้นนะเท่าที่แบบว่าจะแนะนำได้ที่เหลือนี่ก็คือต้องอาศัยการสังเกตแล้วก็ความชำนาญของแต่ละคนด้วยนะคะว่าใครจะไปสังเกตเจออะไรจะไปเจอเทคนิคตรงไหนนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปชุบน้ำยาฆ่าเชื้อราหรือว่าไปทาปูนทายาสีฟันอะไรก็แล้วแต่ถนัดเลยค่ะทีนี้เราก็จะมาปลูกค่ะวัสดุปลูกของเราก็คือกาบมะพร้าวแล้วก็เพอร์ไลท์นะคะแล้วก็มีถ่านนิดหน่อยที่ติ้งชอบใส่ถ่านกันเพราะว่าตัวถ่านนะคะนิดหน่อยนะคะไม่ใช่เอาไปทำฟืนนะคือเราใส่เพื่อที่จะให้เขาเก็บความชื้นในถ่านค่ะแล้วตัวถ่านเนี่ยก็คือเขาก็จะมีคาร์บอนค่ะสรรพคุณของถ่านนะคาร์บอนก็คือมันสามารถป้องกันเชื้อราได้นะเราก็เลยอาจจะผสมถ่านนิดหน่อยจริงๆแล้วอะไรก็ได้อะเครื่องปลูกอะที่มันโปร่งๆแล้วก็ระบายน้ำง่ายๆนะคะแล้วก็หาง่ายๆคือติ้งว่าวัสดุปลูกที่มันง่ายอะคือถูกจริตกับต้นไม้สุดละหรือว่าเราเป็นคนขี้เกียจไม่รู้นะเราว่ามันก็ไม่น่าจะยากขนาดนั้นเพราะเวลาเขาเกิดตามป่านะมันก็ไม่เห็นจะต้องเรื่องมากเลยว่าเธอจะต้องเอาใส่ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้เขาถึงจะโตอะกล้วยนะคะเราก็หย่อนลงไปแบบนี้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากแค่นี้ละค่ะเรียบร้อยค่ะปลูกเสร็จแล้วทีนี้บางคนก็จะชอบที่จะเอาต้นไม้ไปอบนะคะไม้ที่ซื้อมาใหม่ก็ชอบเอาไปอบหรือว่าไม้ตัดใหม่หรือไม้ดิบนะคะชอบเอาไปอบได้ค่ะการอบเนี่ยทำให้รากออกเร็วแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดของการอบด้วยนะคะถ้าสมมติว่าต้นไม้เนี่ยนะคะมีอาการเน่าเราก็ไม่แนะนำให้อบเนื่องจากว่าในถุงอบเนี่ยค่ะมันมีความชื้นสูงในขณะที่ว่าต้นไม้ก็ชอบความชื้นสูงเชื้อราที่มันมีอาการเน่าติดไปกับต้นไม้อยู่แล้วเนี่ยนะคะมันก็ชอบความชื้นสูงในถุงอบเหมือนกันถ้าหากว่าเชื้อรามันบูมขึ้นมามันแข็งแรงขึ้นมามันเหมาะสมอากาศมันดีของเขาขึ้นมาเนี่ยค่ะเชื้อราจะโตแข่งกับต้นไม้ค่ะต้นไม้ตายนะคะเพราะงั้นสำหรับตัวติ้งเองติ้งเป็นคนที่ไม่ชอบอบต้นไม้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละบ้านด้วยถ้าอย่างสมมุติบางบ้านเนี่ยค่ะพื้นที่รอบๆหรือบริเวณปลูกเลี้ยงรอบๆเนี่ยค่ะเขาไม่ค่อยมีความชื้นมากนะอันนั้นก็จำเป็นต้องอบค่ะแต่ก็ต้องคอยสังเกตคอยหมั่นเปิดดูนะคะคอยไปดูว่าอาการมันมีความผิดปกติเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีหรือเปล่าถ้าหากว่าอบแล้วไม่ดีก็พยายามเอาออกมาแล้วซุกตรงที่ในบริเวณที่มีต้นไม้เยอะๆมีความชื้นสูงๆแดดร่มแต่ว่ามีแสงนะคะต้องมีแสงการที่จะทำให้ต้นไม้โตแล้วออกรากได้นะคะแสงเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยการกระตุ้นการออกรากนะคะเนี่ยต้นไม้เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วมองแล้วเหมือนไม่ยากนะคะแต่เราต้องมาลุ้นกันแล้วก็มาดูผลกันต่อไปค่ะว่าอีก1 เดือนข้างหน้าต้นไม้มันจะเป็นอย่างไรอีก2 เดือนข้างหน้ารากจะเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้ากับเขาค่ะเราก็มาตามแก้ปัญหากันใหม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคเชื้อราหรืออะไรอีกไหมหรือว่าถ้าหากว่าไม่มีรากเราก็ต้องกลับมารื้อกลับมาแก้กันใหม่ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปวางค่ะของติ้งเอาไปซุกที่ร่มๆชื้นๆค่ะติ้งไม่ชอบอบต้นไม้อันนี้เป็นอีก1 ตัวอย่างค่ะเป็นไม้ชนิดเดียวกันกับตะกี้นี้ที่ติ้งปลูกให้ดูนะคะก็คือเป็นฟิโลเดนดรอนลักชูเลียนนะเสร็จแล้วอันนี้เป็นต้นเก่าต้นเดิมที่เราเลี้ยงมาก่อนหน้านี้สักประมาณเป็นไม้ชุดแรกเลยที่ติ้งเอาเข้ามาสักประมาณ2 ปีแล้วค่ะซึ่งเขาสามารถปรับสภาพในเมืองไทยได้นะแล้วก็สามารถโตในสภาพแวดล้อมปกติคือไม่ต้องเลี้ยงในโรงเรือนอีแวบเนาะก็หมายความว่าไม้ชุดนี้ก็เหมาะที่จะออกสู่การตลาดได้เสร็จแล้วทีนี้สำหรับคนที่ชอบที่จะซื้อไม้ดิบเข้ามานะคะเนื่องจากว่าอาจจะมีราคาถูกเมื่อกี้ลืมบอกว่าไม้ดิบชุดที่ติ้งซื้อมาตรงนั้นนะคะราคาต้นทุนเฉพาะราคาต้นไม้อยู่ที่ประมาณ80 เหรียญก็ประมาณ
2,500 บาทไม่รวมค่าใช้จ่ายในการนำเข้าไม่รวมค่าพิธีการศุลกากรไม่รวมค่าเฟสถ้าหากว่ารวมทั้งสิ้นแล้วนะคะไม้ชุดเมื่อกี้นี้ราคานำเข้าเองก็จะตกอยู่ที่ประมาณต้นหนึ่งประมาณ 4,000 ถึง 4,500 บาทสำหรับไม้ดิบถ้าหากว่าคนที่เขาซื้อไม้ดิบมาขายเขาจะอาจจะบวกกำไรไปบางส่วนนะคะอาจจะขายอยู่ที่ราคาประมาณ 6,000 หรือ 6,500 ประมาณนี้นะคะแล้วแต่ว่าแหล่งที่มาของเขาไปซื้อมาจากแหล่งที่มาที่มันต่างกันเนาะถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงก็จะซื้อไม้เป็นพวกไม้ที่เลี้ยงแล้วการที่ใช้คำว่าไม้เลี้ยงแล้วเนี่ยค่ะสำหรับเรานะเราว่าเป็นไม้ที่จะต้องเลี้ยงข้ามปีค่ะเนื่องจากว่าการปรับสภาพในแต่ละฤดูในภูมิประเทศที่ต่างกันนะคะก็จะมีฤดูกาลและอุณหภูมิที่ต่างกันนั่นหมายความว่าใน1ปีถ้าหากว่าต้นไม้สามารถปรับสภาพแล้วโตได้ดีแล้วเนี่ยนะคะนั่นถึงจะถือว่าไม่ใช่ไม้ดิบค่ะบางคนบอกว่าไม้เลี้ยงแล้วครับเลี้ยงมาในไทยแล้วถามว่าเลี้ยงมานานแค่ไหนเลี้ยงมา1 เดือนซึ่งนั่นหมายความว่ายังไม่รู้เลยว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะเพราะงั้นราคาไม้ดิบกับราคาไม้ที่เป็นไม้เลี้ยงแล้วผ่านเวลาถึงครบทุกซีซั่นครบทุกฤดูกาลมาแล้วเป็นปีนี้นะคะจะมีราคาที่มีช่องว่างแตกต่างกันค่ะเนื่องจากว่าค่าปลูกเลี้ยงดูแลต้นทุนนะคะแล้วก็ความเสียหายความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรที่เขาเลี้ยงไม้ข้ามปีเนี่ยค่ะเขาก็จะบวกลงไปในนั้นด้วยแต่ว่าคนที่ซื้อเนี่ยนะคะก็จะได้ประโยชน์เหมือนกันเนาะเพราะว่าคนที่ซื้อแล้วเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงคือยอมจ่ายแพงแต่ว่าได้ของที่เลี้ยงแล้วปรับสภาพแล้วโดยที่ว่าไม่ต้องไปทำเองอะค่ะค่ะเราไม่ชอบอบต้นไม้เราก็จะเอามาซุกไว้ในบริเวณนี้ค่ะก็คือก็จะมีต้นไม้อื่นช่วยบังแดดนะคะแล้วก็มีต้นไม้หลายๆต้นอยู่ตรงนี้ค่ะมันก็จะช่วยคลายความชื้นได้เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะช่วงนี้ต้องระวังความชื้นให้ดีค่ะคือหมายความว่าความชื้นน้อยไปก็ไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ค่อยมีรากใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดความชื้นเยอะไปอะค่ะหรือว่าเครื่องปลูกแฉะเกินไปมันก็จะทำให้แน่นค่ะนี่แหละตัวแปรมันยากชุดเนี้ยเป็นชุดที่3อันชุดนี้เป็นชุดแรกค่ะที่เราเข้ามาชุดนี้เป็นชุดที่3ชุดที่2หายไปไหนชุดที่2ตายหมดอย่าบอกว่าแบบว่าเป็นมือโปรแล้วแบบว่าเลี้ยงต้นไม้ไม่ตายนะคะไม่ใช่ตายน้อยๆคือตายหมดเราก็เลยไม่อยากยอมแพ้เราก็เลยลองใหม่ค่ะเพราะว่าที่ต้องซื้อไม้ดิบมาเพราะสำหรับตัวเองนะคือมันไม่มีไม้ที่เขาเลี้ยงแล้วขายเราก็เลยอยากได้เราก็เลยต้องยอมซื้อไม้ดิบแต่ถ้าสำหรับตัวเราถ้ามีคนที่มีไม้เลี้ยงแล้วขายนะเราชอบซื้อไม้ที่เลี้ยงรอดมาแล้วมากกว่าเพราะว่าให้รู้ไปเลยว่าเรามีทุนเท่านี้เราได้ของ10 ต้นมันก็จบแต่นี้ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นไม้ดิบนะคะส่วนตัวติ้งว่าลงทุนไปแล้วติ้งก็ยังไม่รู้เลยว่าหาออกมาแล้วมันจะเหลือกี่ต้นแล้วต้นทุนมันจะเป็นเท่าไหร่เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลากันไปก่อนกับคลิปการดูแลปลูกเลี้ยงไม้ดิบนะคะหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้พอได้เทคนิคกันไปบ้างเนาะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะ